แน่นอนว่าเรื่องการเจริญเติบโตและความสูงในแต่ละช่วงวัยของลูกเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญและเฝ้าดูอยู่เสมอในบางครอบครัวที่มีลูกตั้งแต่2คนขึ้นไปอาจจะได้พบกับปัญหาที่ว่าทำไมมี1คนถึงสูงไม่เท่าพี่น้องหรือเด็กที่เมื่อถึงวัยย่างเข้าสู่วัยรุ่นเด็กๆก็จะเริ่มเปรียบเทียบความสูงกับเพื่อนในวัยเดียวกันหากสูงไม่ทันเพื่อนก็จะทำให้เด็กรู้สึกเป็นปมด้อยโดยทั่วไปเด็กเล็กตั้งแต่1ขวบไปจนถึงก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเด็กจะมีความสูงโดยเฉลี่ย 5-6 เซนติเมตรต่อปีพอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นความสูงก็จะเพิ่มเป็นประมาณ10 เซนติเมตรต่อปีและจะหยุดสูงเมื่ออายุประมาณ 18-20 ปีโดยเด็กบางคนอาจจะหยุดสูงได้ก่อนหน้านี้หรือบางคนอาจจะหยุดสูงหลังจากอายุ 20 ปีก็เป็นไปได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างรวมถึงพันธุกรรมทั้งนี้เด็กผู้หญิงจะมีความแตกต่างกับเด็กผู้ชายตรงที่เด็กผู้หญิงจะเริ่มสูงช้าลงหลังจากมีประจำเดือนแล้วนอกเหนือจากพันธุกรรมแล้วการขาดสารอาหารบางอย่างก็อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่เด็กไม่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่อย่างที่ควรจะเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตจะขึ้นอยู่กับฮอร์โมน3ชนิดโกรทฮอร์โมนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่หลั่งมาจากต่อมพิทูอิทารีใต้สมองซึ่งทำงานร่วมกันกับตับ IGF-1 เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากตับและควบคุมโดยโกรทฮอร์โมนไทรอยด์ถ้าต่อมไทรอยด์ไม่ผลิตฮอร์โมนออกมาได้เพียงพอก็จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ลูกตัวเตี้ยสาเหตุที่ว่าทำไมโกรทฮอร์โมนถึงไม่ผลิตฮอร์โมนออกมาได้อย่างเต็มที่เนื่องจากได้รับธาตุสังกะสีไม่เพียงพอสังกะสีเป็นแร่ธาตุที่มีความจำเป็นอย่างมากต่อร่างกายตั้งแต่ระบบการย่อยจนถึงการเผาผลาญสารอาหารต่างๆแต่ร่างกายของเราไม่สามารถผลิตแร่ธาตุสังกะสีขึ้นได้เองตามธรรมชาติจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับจากอาหารที่รับประทานเข้าไปโดยอาหารที่มีแร่สังกะสีอยู่มากคือเนื้อแดงและอาหารทะเลการอดอาหารเมื่อเด็กเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นอาจจะอยากมีหุ่นผอมเพรียวโดยใช้วิธีการอดอาหารวิธีนี้จะทำให้เด็กขาดแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายโดยเฉพาะโปรตีนซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโปรตีนจะเป็นอย่างมากต่อการเจริญเติบโตดังนั้นการรับประทานโปรตีนให้เพียงพอก็เป็นอีกปัจจัยที่จะทำให้โกรทฮอร์โมนทำงานได้ดีการนอนเป็นสิ่งสำคัญมากต่อการทำงานของโกรทฮอร์โมนเพราะโกรทฮอร์โมนจะหลั่งออกมามากเมื่อเรานอนหลับยิ่งถ้าเข้าสู่ช่วงวัยกำลังโตหรือวัยรุ่นการนอนที่ไม่ดีนอนน้อยหรือนอนไม่หลับจะไปกดการทำงานของโกรทฮอร์โมนเด็กควรจะนอนให้ได้ไม่ต่ำกว่า 7-9 ชั่วโมงการขาดวิตามินดีบทบาทสำคัญของวิตามินดีนอกเหนือจากการช่วยดูดซึมแคลเซียมแล้วยังช่วยเรื่องการรักษาสมดุลการทำงานของฮอร์โมนชนิดต่างๆในร่างกายให้เป็นปกติปัญหาของเด็กที่ขาดหรือได้รับวิตามินดีไม่เพียงพอการไม่ได้ออกไปรับแสงแดดนอกบ้านก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีผลกระทบกับการส่งเสริมการทำงานของโกรทฮอร์โมนสำหรับเด็กที่ต้องการเพิ่มความสูงควรมุ่งความสำคัญไปที่ส่วนสำคัญเหล่านี้ได้รับประทานอาหารที่มีแร่ธาตุต่างๆอย่างเพียงพอโดยเฉพาะธาตุสังกะสีและไอโอดีนนอนอย่างเพียงพอไม่ต่ำกว่าวันละ 7-9 ชั่วโมงหลีกเลี่ยงอาหารที่สารไฟเตสสูงได้รับวิตามินดีจากแสงแดดในทุกๆวันหลีกเลี่ยงการทานน้ำผลไม้ขวดหรือกล่องผลไม้กระป๋องต่างๆที่เต็มไปด้วยน้ำตาล